ก็เป็นมาโดยเอกภาพนะคะก็คือทุกสถาบันนั้นมีข้อมูลที่สอดคล้องกันนะคะการที่เราหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยเพิ่มมาจากการใช้เทคโนโลยีในการจำลองตึกนะคะแล้วก็ดูเปรียบเทียบกับแรงสั่นสะเทือนแรงแผ่นดินไหวนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุของการทำให้ตึกนี้มีการถล่มเกิดขึ้นนะคะก็ในเรื่องแรกค่ะเป็นจากการรายงานของทั้ง4สถาบันนะคะก็เห็นได้ชัดค่ะว่าพบว่ามีการบกพร่องนะคะในการออกแบบแล้วก็วิธีการก่อสร้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเทคนิคในการก่อสร้างโดยเฉพาะของในโครงการนี้นะคะในส่วนของผนังช่องลิฟต์แล้วก็ผนังบันไดนะคะอันนี้หรือว่าทางศัพท์ทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่าผนังรับแรงเฉือนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดปัญหานะคะจริงในเรื่องของวัสดุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวัสดุปกติที่ได้มาตรฐานของทั่วไปแต่การนำมาใช้ในโครงการนี้นะคะก็คือที่เกิดปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของคอนกรีตนะคะที่ไม่ได้มาตรฐานคือเฉพาะของโครงการนี้ไม่ใช่ว่าคอนกรีตทั่วไปมีปัญหานะคะคอนกรีตที่นำมาใช้แล้วก็วิธีการสร้างของโครงการนี้ที่มีปัญหานะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนมีความกังวลกันว่าเอ๊ะแล้ววัสดุแบบนี้ยังไงแล้วตึกอื่นจะเป็นยังไงคือก็เท่าที่ได้รับรายงานมาณตอนนี้นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วมีการก่อสร้างหลายๆจุดที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะทั้งการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างด้วยนะไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ในการวิจัยออกมาเนี่ยที่ทำจำลองตึกเนี่ยบอกว่าถ้าปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยจะสร้างความแข็งแรงให้ตึกเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นที่ประจักษ์แน่นอนว่าถ้าทำตามกฎหมายก็ตึกจะรับแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่านี้แน่นอนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ออกมาตามหลักเทคโนโลยีล่าสุดที่ทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นนะคะก็ใช้เทคโนโลยีนี้เหมือนกันในการที่เวลาเกิดเหตุการณ์หรือว่าอยากจะทราบคุณภาพของตึกว่าจะรับเหตุการณ์ต่างๆได้ไหมเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี้นะคะซึ่งเราก็ได้เทคโนโลยีนี้ในการใช้เรื่องนี้ค่ะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าโครงการอื่นๆนะคะได้มีการตรวจสอบในด้านวัสดุก่อสร้างอย่างเคร่งครัดนะคะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็อยากให้ประชาชนได้มีความสบายใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะต่อจากนี้นะคะเราก็จะใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยจะทำเป็นรูปเล่มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอีกประมาณ2 อาทิตย์ซึ่งอันนี้ก็จะส่งต่อให้ทาง DSI แล้วก็ทางตำรวจดำเนินงานต่อนะคะอันนี้ก็ขอตอบปัญหาพี่น้องประชาชนเบื้องต้นก่อนว่าปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยมาจากทั้งการออกแบบนะคะแล้วก็การก่อสร้างของโครงการนี้ที่มีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดค่ะว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามทางเทคนิคอะไรก็เรามีทางอาจารย์จะเล่าให้ฟังด้วยว่ายังไงนะคะเชิญคำถามสื่อมวลชนของเรื่องนี้ได้เลยค่ะเชิญคำถามได้เลยครับท่านนายกคะจนถึงตอนนี้เนี่ยจะสรุปได้ยังคะว่าความเสียหายจากอาคารตึกสปง.ถล่มใครจะเป็นคนรับผิดชอบก็เนี่ยค่ะก็เราบอกแล้วว่าเป็นเรื่องที่ผิดเนี่ยผิดจากการออกแบบและโครงสร้างการก่อสร้างนะคะเรื่องว่าใครผิดหรือไม่ผิดต้องให้ตำรวจดำเนินงานต่อกับ DSI เป็นคนชี้นะคะเพราะว่าเราทราบข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเกี่ยวข้องหรือยังไงก็ว่าไปตามกฎหมายตามกระบวนการค่ะตัวเหล็กไม่มีปัญหาใช่ไหมคะมีปัญหาที่ตัวคอนกรีตอย่างเดียวใช่ไหมคะค่ะเมื่อกี้ทางผู้เชี่ยวชาญได้แจ้งนะคะว่าทางเหล็กแล้วจริงๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของพวกวัสดุอื่นๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเอามาเนี่ยไม่ผิดแต่พอมาสร้างในโครงการนี้เนี่ยมันเฉือนให้บางลงอะไรลงพวกนี้ค่ะมันไม่เป็นไปตามกฎนะคะอันนี้ก็เลยเป็นผิดแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกก็กังวลใจเรื่องนี้เหมือนกันว่าของไม่ได้คุณภาพอะไรยังไงเนี่ยกับโครงการอื่นสรุปว่าไม่ใช่นะคะก็เป็นการที่มาบิดกันที่โครงการนี้ค่ะก็คือถ้าเกิดเป็นที่เรื่องของการออกแบบด้วยค่ะทางนี้ทางของสตง.ที่เขาจัดจ้างโครงการเนี่ยค่ะต้องรับผิดชอบด้วยไหมคะก็เดี๋ยวบอกแล้วว่าเดี๋ยวต้องให้ทาง DSI กับตำรวจช่วยดูนะคะว่ายังไงบ้างเขาก็คงต้องไล่ว่าใครต้องรับผิดชอบส่วนไหนบ้างนะคะเราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามระเบียบกระบวนการอันนี้เราก็ให้ทางผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใช้เวลา90 วันในการจะหาว่าแผ่นดินไหวเนี่ยแรงขนาดนี้ด้วยวัสดุตรงนี้เรามีเครื่องจักรเรียบร้อยรายละเอียดทางดีเทลทั้งหมดเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพร้อมที่จะยื่นให้ทาง DSI กับตำรวจค่ะเป็นการดำเนินการต่อท่านนายกหมายความว่าน้ำหนักที่จะไปเอาผิดนี้จะอยู่กับผู้ที่ออกแบบกับผู้ที่
อันนี้ยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่ออกไปก็แล้วก็ต้องคนก็จะมองต่างๆมุมว่าคิดว่าแบบไหนผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เข้าทางกระบวนการมากกว่า อันนั้นก็จะเป็นอะไรที่เป็นกลางมากที่สุดว่าทำแบบนี้เนี่ยใครผิดนะคะเพราะว่าทางตัวดิฉันเองไม่มีหน้าที่ที่จะชี้ว่าใครผิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ทราบว่าดำเนินการโดยผิดกฎหมาย เราก็จะทราบแบบนี้ว่ามันผิดกฎหมายนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ทาง DSI กับตำรวจว่าต่อนะคะ กระบวนการในการตรวจสอบที่นายกคือพอการเมืองมันก็มีจุดที่ว่าค่ะ อันนี้เรื่องสตงไหมคะ ใช่ค่ะสตงค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะให้ความมั่นใจเพราะว่าการสอบสวนสตงเนี่ยจะไม่เงียบแล้วก็จะ ไม่เงียบแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีรายงานมาในอีก2 อาทิตย์ที่เป็นรูปเล่ม แล้วก็ส่งให้ DSI กับตำรวจทำงานต่อค่ะ เพราะว่าจริงๆคิดว่าอย่าง90 วันที่ผ่านมาที่เรารอกันเนี่ย ก็คิดว่าประชาชนก็ยังไม่ได้ลืมก็ยังรออยู่นะคะว่าจริงๆแล้วเกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งวันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วก็ซึ่งดีมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ว่าไปตามกระบวนการนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ